เปิดครัวชั้นสูงมาได้4 ปีเข้าปีที่5แล้วนะคะป้าป้อมลืมเมนูที่ป้าป้อมโปรดปรานมากๆไปได้ยังไงเชื่อเลยนะว่าไม่ใช่เป็นเมนูโปรดของป้าป้อมคนเดียวหรอกใครๆก็ชอบเมนูนี้วันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำแกงปูใบชะพลูการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenส่วนใหญ่นะคะคนจะชอบเรียกว่าแกงคั่วปูกับใบชะพลูแต่ป้าป้อมขอไม่ใช้คำว่าแกงคั่วเพราะว่าในความเข้าใจของป้าป้อมแกงคั่วคือสีแดงและเครื่องแกงต่างจากแกงเผ็ดอันนั้นจะชัดเจนเป็นแกงคั่วของทางภาคกลางนะคะแต่ทางใต้อาจจะเรียกแกงคั่วได้วันนี้แกงใบชะพลูของป้าป้อมจะเป็นเครื่องแกงแบบทางใต้ค่ะเป็นแกงกะทิใต้ซึ่งได้อิทธิพลมาจากมาลายูบ้างอะไรบ้างนะคะดังนั้นบางคนเนี่ยอาจจะใช้กริยาในการผัดเครื่องแกงนานๆเนี่ยเรียกว่าคั่วแกงปูใบชะพลูของป้าป้อมเนี่ยนะคะเป็นแกงกะทิแบบไม่แตกมันค่ะแต่ป้าป้อมจะเอากะทิเนี่ยมาผัดเครื่องแกงเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากการทำเครื่องแกงค่ะเครื่องแกงก็คือเครื่องแกงใต้แบบที่ป้าป้อมเคยสอนไปนะคะเริ่มต้นด้วยตะไคร้ก่อนค่ะเราใช้ตะไคร้นะคะเป็นส่วนเครื่องแกงมาตรฐานของป้าป้อมเลยนั่นก็คือครึ่งถ้วยตวงค่ะหอมแดงครึ่งถ้วยตวงค่ะกระเทียม1/4 ถ้วยตวงค่ะข่า1/2 ช้อนชาค่ะผิวมะกรูด1 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ1 ลูกนะคะขมิ้น1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะขมิ้นเนี่ยนะคะป้าป้อมเน้นขมิ้นซึ่งแก่หน่อยและยิ่งถ้าเป็นขมิ้นใต้ยิ่งดีค่ะเพราะสีเขาจะเหลืองจัดมันจะทำให้แกงของเราสวยยิ่งขึ้นค่ะอันนี้คือพวกสมุนไพรที่เราต้องหั่นนะคะสำหรับเครื่องแกงใต้จำได้ไหมคะพริกที่เราใช้เนี่ยพริกขี้หนูแห้งเท่านั้นค่ะเมื่อสมัยก่อนนะคะตอนแม่สอนเนี่ย1 ถ้วยตวงค่ะพริกขี้หนูแห้งโอ้โหหูดับกันเลยทีเดียววันนี้ป้าป้อมใช้เพียงแค่1/4 ถ้วยแต่เป็น1/4 ถ้วยของพริกแห้งนะคะอย่าเอาไปแช่น้ำอย่าเอาไปต้มถ้าแช่น้ำแล้วต้มแล้วเนี่ยปริมาณพริกจะเยอะขึ้นคราวนี้เผ็ดหูดับเท่าที่แม่ป้าป้อมทำเลยค่ะในเครื่องแกงใต้นะคะสิ่งที่เพิ่มมามากกว่าคนอื่นนั่นก็คือกะปิค่ะเมื่อเป็นเครื่องแกงใต้ป้าป้อมจะใส่ไป1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เครื่องแกงใต้ต่างกับเครื่องแกงอื่นนั่นก็คือความร้อนของพริกไทยค่ะป้าป้อมใช้พริกไทยดำประมาณ1 ช้อนชาค่ะนี่ค่ะเครื่องแกงทั้งหมดของเรามีแค่นี้นะคะจากนั้นป้าป้อมจะใส่กะทิลงไปในหม้อจริงๆแล้วแกงนี้เราไม่ต้องการกะทิแตกมันป้าป้อมเริ่มที่กะทิ1 ลิตรหัวก็ได้หางก็ได้ปนกันไปเลยค่ะเอากะทิ500 ซีซีใส่ลงไปในหม้อก่อนนะคะแล้วเปิดไฟให้เขาเริ่มร้อนเลยเดี๋ยวเราปั่นเครื่องแกงเสร็จเนี่ยเราจะได้เอาลงผัดได้เลยอีกส่วนหนึ่งอันเนี้ยจะเน้นหางหน่อยเห็นไหมคะว่ามี2 สีเข้มหน่อยกับสีใสๆที่เป็นน้ำอันนี้ถ้าคนแล้วมันก็คือหางกะทินั่นเองป้าป้อมจะเอามาผสมลงในเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ค่ะนี่ค่ะ
ป้าป้อมจะใส่กะทิลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของเครื่องแกงก่อนเพื่อเป็นของเหลวที่ให้ช่วยในการปั่นถ้าไม่พอเราเติมได้ค่ะแต่ถ้ากะทิเยอะเกินไปเราจะปั่นลำบากนะคะถ้าเห็นว่าแห้งไปนะคะสามารถเติมกะทิหรือแม้กระทั่งเติมน้ำลงไปยังได้เลยค่ะแต่พยายามอย่าให้เยอะเกินแล้วการใช้เครื่องทุ่นแรงนี้นะคะป้าป้อมขอเน้นใช้ได้แต่ใช้ให้ถึงดูสิคะเครื่องแกงเนี่ยถ้าเป็นเครื่องแกงใต้ต้องปั่นนอกจากละเอียดแล้วต้องขึ้นสีของขมิ้นและพริกค่ะนี่ค่ะเครื่องแกงของป้าป้อมละเอียดและสีเหลืองสวยแล้วใส่ลงไปในหม้อน้ำกะทิที่ร้อนแล้วค่ะป้าป้อมจะล้างด้วยหางกะทิที่เหลือค่ะตอนนี้นะคะเหมือนกับเราผัดกึ่งต้มเครื่องแกงเพราะว่าเราไม่มีการใช้กะทิแตกมันจนแห้งหรือก็ไม่ได้น้ำโจ๊กเกินไปช่วงนี้เหมือนทฤษฎีการทำแกงของป้าป้อมโดยทั่วไปป้าป้อมจะใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปตอนนี้เลยค่ะประมาณ50 กรัมถามว่าใส่ตอนนี้เพื่ออะไรคะตอบได้ไหมถูกต้องค่ะกันเครื่องแกงปลาค่ะจังหวะนี้นะคะเท่ากับเราผัดหรือต้มจนกว่าเครื่องแกงจะสุกจริงๆค่ะอย่าใจร้อนนะคะเพราะอย่าลืมว่าเครื่องแกงที่ไม่สุกเนี่ยกลิ่นของสมุนไพรมันจะแรงและมันจะยังไม่อร่อยค่ะยังไม่คายน้ำหวานยังไม่คายกลิ่นออกมาเต็มที่ระหว่างที่เรารอเครื่องแกงสุกนะคะหยุดบ้างคนบ้างเพื่อไม่ให้เขาติดก้นนะคะเราก็จะมาเตรียมใบชะพลูค่ะใบชะพลูมาเป็นต้นแบบนี้เราก็เด็ดเอาแต่ใบนะคะให้เหลือแต่ใบเปล่าๆไม่มีก้านแบบนี้ค่ะแต่ป้าป้อมนะคะมีเวทมนต์ป้าป้อมกระพริบตาทีเดียวเด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ใช้เวทมนต์เสกให้ใบชะพลูไม่เหลือก้านแล้วนะคะป้าป้อมก็จะเอามาซ้อนกันและหั่นให้เล็กลงค่ะใบชะพลูเนี่ยนะคะอยู่คู่บ้านคู่ครัวคนไทยมานานเพราะอะไรรู้ไหมคะเป็นต้นไม้ที่เหมาะกับภูมิอากาศบ้านเราอย่างแรงคือปักไว้ตรงไหนขึ้นตรงนั้นแล้วขึ้นดีด้วยค่ะเหมือนที่คนโบราณเขาบอกว่าเทวดาเลี้ยงไงคะดกเขียวชอุ่มไปหมดเลยคนไทยก็ช่างเอามากินว่างๆกินสดๆเอามาทำเมี่ยงไงคะจำได้ไหมคะหนึ่งในใบเมี่ยงก็คือใบชะพลูและวันนี้เนี่ยอย่าตกใจที่ป้าป้อมใส่เยอะเพราะว่าใบชะพลูมันเจริญเติบโตดีมีเยอะที่บ้านและใส่ไปแล้วมันยุบค่ะถ้าเราใส่น้อยเนี่ยรับรองเลยกองถ่ายตาดำๆของป้าป้อมเนี่ยไม่พอกินองค์ประกอบต่อไปของแกงนี้นอกจากจะมีใบชะพลูนะคะก็มีปูค่ะบางคนอาจจะใส่ใบมะกรูดตอนต้มเครื่องแกงไปด้วยแต่ป้าป้อมไม่ใส่เพราะใบชะพลูเขาแรงของเขาอยู่แล้วเดี๋ยวจะช่วยดับกลิ่นใดๆหมดส่วนปูซื้อมาจากร้านจากตลาดได้เลยวันนี้ป้าป้อมสั่งเนื้อปูก้อนแต่นี่ยังไม่จัมโบ้นะคะเพราะเนื้อปูก้อนมีจัมโบ้ใหญ่กว่านี้ดังนั้นเลือกเอาเลยค่ะถ้าไม่มั่นใจนะคะเอาปูมานึ่งอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็สุกแล้วล่ะค่ะแต่เราไม่รู้ว่าเขาวางไว้ที่ตลาดนานเท่าไหร่นะคะที่ป้าป้อมใส่เนื้อปูแบบว่าไม่ได้ก้อนใหญ่มากนักเพราะว่าเดี๋ยวส่วนหนึ่งเนี่ยป้าป้อมจะเอาลงไปในน้ำแกงเลยกลิ่นปูจะได้ลงไปหอมอยู่ในน้ำแกงโรยหน้าว่ากันทีหลังเครื่องแกงที่เรียกว่าสุกก็คือมีกลิ่นหอมและนี่ค่ะลองคนดูนะจะมีความฟูของเครื่องแกงขึ้นมาเครื่องแกงสุกแล้วนะคะป้าป้อมก็จะเท
น้ำที่ล้างโถใส่กะทิเมื่อกี้เนี้ยค่ะลงไปประหยัดกะทิสุดๆเห็นไหมคะเพิ่มลงไปอีก500ซีซีสรุปในหม้อนี้นะคะเป็นหัวกะทิ500ซีซีหางกะทิ500ซีซีป้าป้อมเติมน้ำละลายลงไปอีก500ซีซีค่ะตอนนี้นะคะเราเร่งไฟให้เดือดเพราะเราใกล้จะจบกรรมวิธีของแกงนี้แล้วนั่นคือเรากำลังจะได้กินกันแล้วค่ะถ้าเป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะสามารถเขย่าขวดแล้วใช้ได้เลยค่ะถ้าสมมุติว่าป้าป้อมบอกว่าหัวกะทิ500หางกะทิ500น้ำ500เป็น 1,500 ซีซีใช่ไหมคะเราสามารถใช้กะทิขวดได้เลยค่ะ 1,500 ซีซีถ้าใครไม่ชอบเข้มข้นมากๆก็เติมน้ำเอาเองนะคะตอนนี้นะคะเราเร่งไฟให้เดือดแล้วเราจะปรุงแล้วเราจะจบจานนี้แล้วจำได้ไหมคะป้าป้อมพูดเสมอว่าเมื่อจะใส่น้ำปลาอาหารในหม้อในกระทะนั้นควรจะต้องกำลังเดือดน้ำปลาจะได้ไม่เหม็นคาวสำหรับหม้อนี้นะคะป้าป้อมจะใส่น้ำปลาลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะป้าป้อมก็จะใส่เนื้อปูลงไปค่ะจากปูนะคะก็ตามด้วยใบชะพลูที่หั่นไว้ค่ะแล้วเราก็กดใบชะพลูให้จมน้ำแกงค่ะเห็นไหมคะใส่ไปตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยยุบลงไปหมดเลยค่ะโอ้โหเนี่ยเขาเรียกแกงปูใบชะพลูของแท้ค่ะป้าป้อมใส่ปูแบบไม่อั้นเลยทำกินเองนี่คะไม่ใช่ใบชะพลูใส่ปูนะคะอันนี้ปูใส่ชะพลูค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะเมื่อกี้เรามีความเค็มจากกะปิ1ช้อนโต๊ะครึ่งความเค็มจากน้ำปลา3ช้อนโต๊ะความหวานจากน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอีก50 กรัมเหลืออีกอย่างเดียวที่จะอนุญาตให้ใส่ไปในหม้อนี้ได้ก็คือเกลือค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องชิมก่อนนะคะเพราะว่ากะปิน้ำปลาแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะมีความเค็มความแห้งไม่เท่ากันค่ะโอ้โหตอนนี้นะคะความหวานของกะทิและความหวานของน้ำตาลมะพร้าวเขานวลเนียนมากค่ะน้ำปลาก็ออกมานิดหน่อยแล้วดังนั้นที่เหลือคือเกลือค่ะเกลือป้าป้อมจะไม่บอกปริมาณเพราะว่าแต่ละคนมีการละลายน้ำกะทิและน้ำอาจจะไม่เท่ากันชิมเอาแล้วใส่เกลือลงไปค่ะเกลือเองก็ต้องระวังนะคะเพราะมีทั้งเกลือป่นเกลือหยาบเกลือป่นจะเค็มกว่าเกลือหยาบค่ะเกลือหยาบจะมีความชื้นสูงกว่านั่นเองค่ะใส่เกลือไปแล้วป้าป้อมจะชิมครั้งสุดท้ายแล้วนะโอ้โหความเค็มเข้มข้นเหมาะที่จะกินกับข้าวมากเลยเร่งให้เดือดจัดอีกครั้งหนึ่งป้าป้อมจะปิดไฟแล้วเราจะมาจัดลงจานกันเลยค่ะแกงปูใบชะพลูในแบบฉบับของครัวชั้นสูงเนี่ยทำง่ายๆใช่ไหมคะเครื่องปรุงก็ไม่ได้มากอะไรเลยอีกอย่างหนึ่งเป็นทางเลือกป้อมเคยใช้ใบชะครามค่ะใบชะครามเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกอยู่แถวจังหวัดที่ต้องมีทะเลนะคะอาจจะประมาณใกล้ๆน้ำกร่อยอะค่ะใบชะครามตัวมันเองมีความเค็มถ้าจะใช้ต้องเด็ดยอดแล้วเอามาต้มน้ำทิ้งก่อนสัก2 น้ำค่ะแกงกับปูก็ได้แกงกับกุ้งก็ได้ดังนั้นเมื่อเราทำตัวแกงของเราได้แล้วเนี่ยเราสามารถไปเปลี่ยนผักเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบค่ะแต่สำหรับแกงปูใบชะพลูของป้อมนะคะนอกจากจะรับประทานคู่กับข้าวสวยแล้วลองลวกเส้นหมี่กินคู่กันอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะลองไปทำกันดูนะคะ
เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ